ตอนที่ 8 ชายชุดสูทดำวันรุ่งขึ้นบัวกำลังอาบน้ำแต่งตัวเพื่อเตรียมตัวไปขายของที่ตลาดอย่างเช่นทุกวันในเช้านี้เธอกำลังคิดเรื่องหาตลาดเพิ่มและทำของขายเพิ่มเท่านั้นจนลืมเรื่องเรียนไปสนิทใจในเมื่อพ่อเธอกำลังแย่เลยจำเป็นจะต้องวางอนาคตตัวเองไว้ก่อนเพื่อหาเงินไปรักษาผู้มีพระคุณในเวลาต่อมาเมื่อบัวเตรียมของเสร็จเธอก็รีบลงไปข้างล่างหอพักทันทีเพื่อจะไปให้ทันก่อนตลาดเปิดเพราะยังต้องเตรียมของอีกหลายอย่างเธอถือของพรุงพรังลงลิฟต์ไปเมื่อเธอลงไปถึงชั้นหนึ่งก็ได้พบกับออกัสซึ่งยืนรออยู่ตรงหน้าประตูทางออกอ้าวกัสมาทำอะไรน่ะมารับที่ไงครับออกัสตอบเสียงใสมารับพี่มาครับเดี๋ยวผมช่วยถือชายหนุ่มรุ่นน้องพูดจบพร้อมกับเดินเข้าไปช่วยหญิงสาวรุ่นพี่ถือของที่อยู่ในมือไม่เป็นไรก็ได้ลำบากเราเปล่าๆนะไม่ลำบากหรอกครับวันนี้ผมยืมรถแม่มาไปกันเถอะเดี๋ยวไม่ทันนะออกัสตอบพร้อมกับถือของไปที่รถทันทีบัวชะงักอยู่พักหนึ่งพลางคิดบางอย่างในใจกัสมันขับรถเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่กันแต่เธอก็เดินตามชายหนุ่มรุ่นน้องไปเงียบๆเธอเพิ่งสังเกตเห็นว่าจากเด็กน้อยออกัสคนเดิมวันนี้เขาดูโตขึ้นจริงๆเอาของมาไว้ข้างหลังเลยครับเขาเดินไปเปิดท้ายรถพร้อมกับเอาของที่ถือพรุงพรังใส่ลงไปอ่ะนี่หญิงสาวรุ่นพี่ยื่นของที่อยู่ในมือให้เมื่อเก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัวก็ขึ้นรถไปกับออกัสทันทีเพื่อไม่ให้เสียเวลาในระหว่างทางที่ทั้งคู่กำลังเดินทางบัวหันไปมองชายหนุ่มเล็กน้อยเธอสังเกตว่าชายหนุ่มหน้าตาขาวตี๋ขับรถคล่องมากอย่างกับเคยขับมาก่อนนี่กัสขับรถเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่กันบัวถามด้วยความสงสัยตั้งแต่ม.6 แล้วครับแม่ผมสอนน่ะดีจังบัวพึมพำถ้าดีจริงๆให้ผมมารับพี่ทุกวันได้ไหมครับ ถ้าเป็นแบบนั้นนายก็ต้องโดดเรียนสิไม่เป็นไรหรอกนะพี่ไปคนเดียวอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วว่าแต่ทำไมวันนี้พี่ขนของไปเยอะจังครับออกัสถามพลางเหลือบมองท้ายรถทางกระจกด้านบนแวบหนึ่งพี่จะทำของขายเพิ่มน่ะขนของหนักแค่วันนี้วันเดียวแหละเพราะอุปกรณ์เดี๋ยวก็เอาไปไว้ที่ตลาดหมดอ๋อครับถ้าพี่มีอะไรให้ผมช่วยบอกได้ตลอดนะครับผมอยู่ข้างๆพี่เสมอจ้าขอบใจมากนะบัวยิ้มให้ด้วยความรู้สึกขอบคุณเธอมองว่าชายหนุ่มวันนี้ต่างจากวันก่อนเขาดูโตขึ้นไม่มีท่าทางหน่อมแนมเหมือนวันอื่นๆในเวลาต่อมาเมื่อทั้งคู่ถึงตลาดออกัสก็ขับรถเข้าไปจอดตรงข้างหลังร้านของบัวพอดีเดี๋ยวผมช่วยยกของนะครับบัวยังไม่ทันได้พูดอะไรชายหนุ่มก็ลงไปเปิดท้ายรถเพื่อขนของทันทีหลังจากนั้นเธอก็ลงจากรถเพื่อช่วยเขาขนของไปที่ร้านจนหมดและแม้แต่ของบางอย่างจะหนักเกินตัวเขาก็ไม่ได้ยินเสียงบ่นเลยแม้แต่คำเดียวซึ่งก็ทำให้หญิงสาวรุ่นพี่รู้สึกประทับใจขึ้นมาเล็กน้อยเสร็จสักทีเหนื่อยแย่เลยนะบัวพูดขึ้นพร้อมกับปาดเหงื่อตัวเองแค่นี้ผมไม่เหนื่อยหรอกครับออกัสเหงื่อท่วมตมว่ะยิ้มให้บัวด้วยความจริงใจ ไม่เหนื่อยแต่เหงื่อนี่ท่วมเชียวนะหญิงสาวพูดพร้อมกับหยิบทิชชู่ในกระเป๋าของเธอขึ้นมาซับเหงื่อให้ชายหนุ่มบนใบหน้าในเวลาเดียวกันนั้นออกัสก็ได้จ้องเข้าไปในแววตาของหญิงสาวจนเธอรู้สึกได้และรีบดึงมือออกทันทีนายรีบไปเถอะมีเรียนไม่ใช่หรอบัวพูดขึ้นท้าทางเลิกลักก่อนจะหันหลังไปจัดของหน้าร้านต่อครับ
งั้นผมไปก่อนนะ ออกัสตอบกลับพร้อมกับเดินไปขึ้นรถทันที ส่วนบัวเองเธอหน้าแดงนิดหน่อย แต่ก็ไม่ถึงกับใจเต้นรัวๆเธอเพียงแค่แปลกใจที่อยู่ๆชายหนุ่มรุ่นน้องที่เคยมีท่าทางหน่อมแล่มก็เปลี่ยนเป็นชายหนุ่มท่าทางทะมัดทะแมงเสียอย่างนั้น ทั้งที่รูปลักษณ์เขาก็ยังเหมือนเดิม ส่วนในด้านออกัสในขณะที่กำลังขับรถไปมหาลัยเขาถึงกับยิ้มไปตลอดทางเพราะคิดว่าวันนี้คงทำให้หญิงสาวที่ชอบประทับใจได้ไม่น้อยถึงแม้จะต้องลดเป็นความเป็นตัวเองไปบ้างลำบากอยู่หน่อยๆแต่นั่นก็ทำให้เขาแอบมีหวังขึ้นมาเล็กน้อยในเวลาเดียวกันเมื่อบัวจัดร้านพร้อมทั้งเตรียมของเสร็จเธอก็สังเกตว่าพ่อค้าแม่ค้าในละแวกนั้นเหมือนจะซุบซิบอะไรกันอยู่สักอย่างหญิงสาวจึงหันไปถามลุงพ่อค้าที่อยู่ร้านข้างๆลุงคะวันนี้เขามีเรื่องอะไรกันหรอคะทำไมทุกคนดูแปลกๆบัวถามพลางกวาดสายตาไปมองแม่ค้าเหล่านั้นอ้าวก็ข่าวลือเรื่องหนูไงเรื่องหนูเรื่องอะไรกันคะก็มีคนพูดกันว่าหนูยืมเงินคนไปทั่วเลยบางก็ว่าหนูเอาเงินไปใช้พนันให้แม่บางก็ว่าพ่อติดเหล้าเยอะแยะเลยหนูตกลงมันยังไงกันคือมันก็จริงค่ะที่หนูยืมเงินคนไปทั่วเลยแต่เป็นเพราะหนูไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมารักษาพ่อนะคะเธอตอบด้วยน้ำเสียงเศร้าๆพร้อมกับก้มหน้าลงพ่อหนูเป็นอะไรลุงพ่อค้าถามด้วยความห่วงใยเป็นลมค่ะหมอบอกสมองขาดออกซิเจนเป็นเวลานานตอนนี้ยังไม่ฟื้นเลยเธอตอบพร้อมกับน้ำตาเริ่มเคล้าคลออย่างนี้นี่เองคนพวกนี้ก็พูดกันซะเวอร์วังลุงพูดพร้อมกับหันไปมองคนที่กำลังนินทาอย่างสนุกปากปล่อยพวกเขาไปเถอะค่ะลุงหนูไม่สนใจหรอกตอนนี้หนูแค่อยากขายของหาเงินให้ได้เยอะๆก็พอบัวตอบพร้อมกับหันไปจัดขนมที่อยู่ตรงหน้าให้เข้าที่ลุงไม่เคยเห็นเด็กคนไหนขยันเท่านี้มาก่อนเลยมาเดี๋ยวลุงอุดหนุนลุงพูดขึ้นพร้อมกับซื้อขนมดอกบัวเชื่อมถุงหนึ่งหลังจากนั้นลุงแกก็กลับไปนั่งยังร้านของตัวเองส่วนบัวก็กำลังนั่งจดรายรับรายจ่ายของแต่ละวันอยู่ทันใดนั้นเองก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาด้วยชุดสูทสีดำทั้งทรงผมที่จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยคุณดอกบัวใช่ไหมครับผู้ชายชุดสูทถามใช่ค่ะลูกค้าจะซื้อขนมหรือเปล่าคะหญิงสาวถามด้วยความกลัวเล็กน้อยเพราะดูท่าทางเขาไม่น่าจะใช่ลูกค้าสักเท่าไหร่เปล่าครับผมมาตามคุณไปหาคุณนิพาครับคุณนิพามีอะไรหรือเปล่าคะผมไม่ทราบครับหน้าที่ของผมคือพาคุณไปหาคุณนิพาเท่านั้นเธอบอกแค่มีเรื่องสำคัญมากๆอยากจะคุยด้วยนะครับบัวถอยหลังไป1 ก้าวด้วยความกลัวพลางคิดในใจว่าทำไมคุณนิธาถึงอยากพบเธอทั้งที่เธอก็ไม่ได้รับเลือกให้ขายของหน้าสภาด้วยซ้ำอีกอย่างนิธาก็ดูท่าทางไม่ค่อยชอบหน้าบัวสักเท่าไหร่นักเธอจึงลังเลที่จะตอบตกลงไปกับชายชุดสุดคนดังกล่าวในขณะที่บัวลังเลอยู่พักใหญ่ว่าจะไปกับชายชุดสูทสีดำคนนั้นหรือไม่ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจได้ว่าจะลองไปดูเพราะถึงอย่างไรเสียสถานที่นัดหมายก็ไม่ได้ดูน่าอันตรายอะไรเป็นเพียงแค่ร้านอาหารตรงชั้นตั้งดินในห้างเท่านั้นในขณะที่บัวนั่งรถอยู่กับชายชุดสูทคนดังกล่าวเธอก็คิดทบทวนตัวเองว่าได้ทำอะไรผิดไปหรือเปล่าในช่วงที่ลงทะเบียนร้านค้าหน้าสภาเพราะไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่นิธาจะอยากเจอเธอขึ้นมาเมื่อมาถึงยังห้างเซ็นทรัลมอลล์ซึ่งมีผู้คนพลุกพล่านชายชุดสูทคนดังกล่าวก็ได้เดินนำหญิงสาวเข้ามาในห้างก่อนจะลงไปยังชั้นใต้ดินที่มีร้านอาหารเพียงร้านเดียวมีลูกค้าเพียงแค่ไม่กี่โต๊ะเท่านั้นพร้อมทั้งนิธาก็ได้นั่งรออยู่แล้วเชิญทางด้านนี้เลยครับชายชุดสูทคนดังกล่าวพูดพร้อมกับผายมือไปยังด้านที่นิธานั่งอยู่ขอบคุณค่ะบัวเอ่ยคำขอบคุณก่อนจะเดินเข้าไปหานิธาที่นั่งหันหลังรออยู่สวัสดีค่ะคุณนิธาหญิงสาวผู้มาทีหลังเอ่ยคำทักทายจากด้านหลังในขณะที่อีกคนกำลังนั่งดูอะไรบางอย่างในมือถือมาแล้วเหรอมาเร็วดีนะนั่งสิคุณมีอะไรหรือเปล่าคะถึงได้นัดหนูมาที่นี่
บัวถามทันที ในขณะที่เพิ่งจะนั่งลงบนเก้าอี้ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามอีกคน มาถึงก็เข้าเรื่องเลยเหรอ นิถาถามกลับด้วยสีหน้าหมั่นไส้ แค่อยากรู้ว่าคุณนัดหนูมาวันนี้ทำไม หรือหนูทำอะไรผิดไปหรือเปล่าคะ สั่งอาหารกันก่อนสิ เธอ รับออเดอร์หน่อย นิพาพูดพร้อมกับหันไปเรียกเด็กเสิร์ฟที่กำลังเดินไปมาอยู่แถวเคาน์เตอร์ ในขณะที่บัวนั่งสีหน้าเคร่งเครียด แต่เธอก็ไม่ได้ขัดอะไร จึงปล่อยให้นิพาสั่งอาหารไป รับอะไรดีครับ เด็กเสิร์ฟคนหนึ่งเดินเข้ามารับออเดอร์ก่อนจะกางเมนูให้ที่มีแต่ภาษาฝรั่งเศสทั้งนั้น ของฉันขอเป็นคอนฟิตเดอะขนาดที่หนึ่งค่ะ ส่วนเครื่องดื่มก็ไวน์แดงละกัน แล้วเธอล่ะบัว นิพาสั่งอาหารเสร็จก็หันไปถามบัว ซึ่งกำลังชะงักอยู่กับเมนู ของหนู ขอเป็นน้ำเปล่าก็พอค่ะ บัวตอบพร้อมกับปิดเมนูก่อนจะส่งให้พนักงาน น้ำเปล่า พนักงานทวนซ้ำค่ะ ขอโทษทีนะ เธอคงอ่านภาษาฝรั่งเศสไม่ออก ฉันลืมไป หญิงสาวพูดตอกย้ำ อีกทั้งยังทำสีหน้าเยาะเย้ยในขณะที่บัวก็ได้แสดงสีหน้าเบื่อหน่ายออกมา ก่อนที่พนักงานคนดังกล่าวจะเดินออกจากตรงนั้นในเวลาต่อมา ตกลงคุณมีอะไรคะ บัวถามขึ้นด้วยน้ำเสียงเริ่มหงุดหงิด อย่าเพิ่งหงุดหงิดสิ ฉันมีข้อเสนอดีๆมาให้เธอ ถ้าเธอยอมทำงานให้ฉัน งานอะไรคะ ก็แค่งานง่ายๆ ลองอ่านดูนะ นี่รายได้ทั้งหมดที่เธอจะได้ในแต่ละงาน ฉันว่าเธอมีแต่ได้กับได้นะ นิพาพูดพร้อมกับหยิบเอกสารใบหนึ่งออกมาจากกระเป๋า เมื่อบัวอ่านตัวเลขในเอกสารใบนั้น เธอถึงกับต้องตะลึง 1 งานมีค่าเท่ากับ 30,000 บาท นี่มันค่าเทอมของเธอทั้งเทอมเลย หญิงสาวเริ่มสนใจเมื่อเห็นตัวเลข และเธอเองก็กำลังต้องการเงินอยู่พอดี งานอะไรกันคะทำไมค่าตอบแทนมันเยอะขนาดนี้ บัวถามขึ้นในขณะที่ยังไม่ละสายตาออกจากเอกสารใบนั้น พอเห็นตัวเลขก็เริ่มสนใจสิท้า นิพาพึมคำในใจ ง่ายๆเลยนะ ฉันอยากให้เธอไปสืบมาว่าภูสิตาเลิกกับสามีเก่าเขาทำไม และเรื่องอื่นๆ แต่แล้วแต่ฉันจะบอกให้เธอหามา งานละ 30,000 บาทตามในสัญญา นิพาไม่รอช้า เธอพูดในสิ่งที่ต้องการให้บัวทำทันที ฮะ บัวเผลออุทานเสียงสนั่นจนพนักงานในร้านต่างก็หันมามองด้วยความตกใจ เธอละสายตาจากเอกสารแผ่นนั้นทันที ตกใจอะไรล่ะ คงไม่คิดละสิว่างานง่ายๆจะทำรายได้ให้เธอได้ขนาดนี้ นิพาพูดในขณะที่บัวอ้าปากค้าง ไม่ค่ะ คุณกำลังก้าวล้ำความเป็นส่วนตัวคนอื่นอยู่นะ อีกอย่าง หนูจะไม่ยอมเกี่ยวข้องเรื่องนี้ด้วยเด็ดขาด บัวยื่นคำขาดก่อนเธอจะวางเอกสารในมือลงทันที นี่ก่อนปฏิเสธ เธออ่านรายละเอียดครบหรือยังฮะ นอกจากเธอจะได้เงิน เธอยังได้รับสิทธิพิเศษที่จะได้ขายของหน้าสภาด้วยนะ นิพาพูดและหยิบเอกสารแผ่นนั้นขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ดอกบัวพิจารณาอีกที ขอโทษนะคะคุณนิพา แต่หนูขอไม่รับงานนี้ ไม่มีใครอยากทำร้ายคนที่ไว้ใจเราที่สุดหรอกค่ะ และหนูคิดว่าคุณคงไม่ได้มีจุดประสงค์ที่ดีมัก บัวไม่พอใจมาก เธอไม่แม้แต่จะมองเอกสารแผ่นนั้นอีกด้วยซ้ำทันทีที่เธอพูดจบเธอก็ลุกขึ้นและเดินออกจากร้านทันที อวดดี ที่เห็นดอกบัวเดินออกไปแบบนั้น เธอลุกขึ้นยืนสะบดด่าบัวด้วยความหมั่นไส้ท่ามกลางผู้คนในร้าน ที่ยังคงมองกันอย่างไม่ละสายตา แต่เมื่อนิพาหันไปมองบ้าง ต่างก็หลบสายตากันเป็นแถว ได้ข่าวว่ายืมเงินคนไปทั่ว แต่พอเอางานเอาเงินมาเสนอให้กลับเล่นตัว สงสัยคงจะได้ค่าตอบแทนเพิ่ม หญิงสาวผู้ร้ายกาจพูดบ่นกับตัวเองเบาๆ หลังจากนั้นบัวเดินไปยังป้ายรถเมล์หน้าห้างด้วยความหงุดหงิด จริงๆ เธอก็สนใจจำนวนเงินอยู่ แต่เธอไม่สามารถหักหลังคนที่ไว้ใจเธอได้ที่สุด เรื่องแค่นี้เธอเชื่อว่าจะสามารถหาคำตอบได้
แต่ก็เลือกที่จะไม่ทำหากต้องแลกกับความไว้ใจที่ภูสิตาและจ๊ะจ๋ามีให้เธอ ตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน เมื่อบัวกลับมาถึงหอพักด้วยความเหนื่อยล้าปนกับความรู้สึกท้อแท้ในชีวิต เธอก็พบว่าออกัสได้มานั่งรออยู่ตรงหน้าหอแล้วท่ามกลางบรรยากาศตอนเย็นพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าลงไปเธอมองชายรุ่นน้องด้วยสายตาเย็นชาเพราะเรื่องที่เจอมาเลยทำให้ไม่มีอารมณ์จะคุยกับใครเท่าไหร่นัก ก๊าซมาทำไมน่ะผมซื้อโจ๊กร้านโปรดพี่มาฝากครับออกัสลุกขึ้นจากเก้าอี้พร้อมยื่นถุงโจ๊กให้บัวในขณะที่บัวยังคงมีสีหน้าเซ็งๆขอบใจนะบัวพูดและรับของด้วยสีหน้าเหนื่อยล้าเป็นอะไรหรือเปล่าครับพี่บัวหน้ามุ้ยเชียวออกัสถามก่อนจะโน้มตัวลงมองหน้ารุ่นพี่ด้วยความเป็นห่วงพร้อมทั้งรอยยิ้มอบอุ่นของเขาไม่มีอะไรหรอกจ้าวันนี้มีเรื่องนิดหน่อยแต่เดี๋ยวก็หายแหละพี่บัวครับออกัสเรียกบัวในขณะที่เธอกำลังมองอย่างอื่นอยู่พี่ยังมีผมอยู่นะครับถ้าไม่สบายใจอะไรบอกผมได้นะชายหนุ่มโน้มตัวลงมาพูดใกล้ๆบัวทำให้เธอต้องชะงักเพราะตกใจที่จู่ๆเขาก็ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ทั้งที่เมื่อก่อนไม่เคยได้ใกล้ขนาดนี้จ้าขอบใจนะงั้นพี่ขึ้นห้องละกลับบ้านดีๆล่ะบัวรีบตอบก่อนจะเดินขึ้นห้องไปปล่อยให้ออกัสยืนยิ้มเขินอยู่ตรงนั้นเพราะเธอยังไม่อยากคุยอะไรกับใครตอนนี้ด้วยเรื่องที่เจอมามันทำให้เธอหงุดหงิดจนอยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองก่อนในเวลาเดียวกันนั้นทางด้านนิพาที่โดนบัวปฏิเสธข้อเสนอที่คิดว่ายังไงจะต้องยอมรับแน่นอนเธอโกรธมากจึงเรียกพนักงานเช็คบิลทั้งที่อาหารยังมาไม่ถึงโต๊ะด้วยซ้ำเธอเช็คบิลเลยนิพาเรียกพนักงานที่เดินอยู่รอบๆคะแต่คุณยังไม่ได้อาหารเลยนะคะไม่เป็นไรพอดีฉันรีบนิพาพูดจบเธอก็วางเงินไว้ที่โต๊ะก่อนจะเดินออกจากร้านอาหารไปและตรงไปยังคอนโดของอาทิตย์ทันทีเมื่อเธอไปถึงก็โทรให้อาทิตย์ลงมาเปิดประตูให้ที่ชั้นทางเข้าคุณลงมาเปิดประตูให้หน่อยสินิพาพูดกับอาทิตย์ที่อยู่ในสายครับกำลังรออยู่เลยชายหนุ่มที่อยู่ในชุดลำลองแต่งตัวตามสบายตอบกลับพร้อมกับตัดสายไปทันใดนั้นไม่เกิน1 นาทีเขาก็ลงมารีบเข้ามาสิคุณเดี๋ยวก็มีคนเห็นหรอกอาทิตย์พูดเสียงกระซิบก่อนที่จะรีบเปิดประตูให้นิพาเข้ามาทันใดนั้นนิพาก็รีบเดินตามสามีของเธอเข้าไปเมื่อมาถึงอาทิตย์ก็เข้าเรื่องทันทีเป็นไงบ้างคุณเด็กนั่นยอมรับข้อเสนอใช่ไหมจะมีใครกล้าปฏิเสธข้อเสนอดีๆแบบนี้ได้ล่ะใช่ไหมครับอาทิตย์พูดในขณะที่นิพาเดินไปนั่งลงบนโซฟาด้วยอารมณ์หงุดหงิดยอมอะไรล่ะเด็กนั่นปฏิเสธค่ะบอกไม่อยากหักหลังผู้สิตานิพาตอบกลับด้วยน้ำเสียงหมั่นไส้ใจเย็นๆนะคุณคนแบบนั้นจะเล่นตัวได้นานแค่ไหนกันนั่นสินะคะไม่อยากหักหลังหรือแค่เล่นตัวฮะนิพาพูดจาดูถูกบัวเธอเชื่อว่าอย่างไรเสียบัวก็ต้องยอมรับข้อเสนอของเธอในสักวันเช้าวันเสาร์ซึ่งเป็นวันหยุดของจ๊ะจ๋าซึ่งปกติแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรมากนอกจากอ่านหนังสือและดูการ์ตูนเรื่องเดิมซ้ำๆจ๊ะจ๋าทำกิจกรรมเหมือนเดิมอย่างที่เคยทำเธอลุกขึ้นจากเตียงนอนนุ่มๆพร้อมทั้งตุ๊กตาหมีในอ้อมกอดท่ามกลางบรรยากาศใสๆแสงแดดเริ่มแยงตาเธอจึงเอามือขึ้นมาบังแสงเอาไว้ก่อนที่จะวางตุ๊กตาหมีลงและเข้าไปอาบน้ำในเวลาต่อมาเมื่อจ๊ะจ๋าอาบน้ำเสร็จก็ลงไปข้างล่างเพื่อที่จะหาอะไรทานในตู้เย็นอย่างทุกวันแต่เมื่อเธอลงไปถึงชั้นล่างกลับพบว่าบนโต๊ะเล็กๆหน้าทีวีซึ่งเป็นมุมประจำของเด็กน้อยในวันหยุดเต็มไปด้วยอาหารเช้าและเครื่องดื่มเธอแปลกใจว่าจานอาหารสุดแสนอร่อยตรงหน้านั้นเป็นของใครถึงจะน่าทานแค่ไหนแต่ก็ไม่ผีผามเข้าไปหยิบกินตามใจชอบเด็กน้อยจึงขึ้นไปยังห้องทำงานของหญิงสาวผู้เป็นแม่เพื่อถามถึงอาหารที่แสนจะน่าอร่อยบนโต๊ะนั้นจ๊ะจ๋าเปิดประตูเข้าไปยังห้องทำงานของผู้สิตาคุณแม่คะเด็กน้อยเรียกแม่ด้วยเสียงงัวเงียเพราะเพิ่งตื่นจากนอนภูสิตาไม่ได้ยินเสียงลูกสาวจึงละสายตาจากเอกสารครู่หนึ่งว่าไงคะลูกอาหารที่วางบนโต๊ะจ๊ะจ๋าของใครหรอคะของคุณแม่หรือเปล่าของหนูไงคะแม่ทำเอาไว้ให้เผื่อหนูจะทานก่อนอ่านหนังสือนะลูกหญิงสาวผู้เป็นแม่ตอบด้วยรอยยิ้มจ๊ะจ๋ามองภูสิตาด้วยสายตางุนงงเธอเอียงคอเล็กน้อยด้วยความสงสัยเพราะปกติแล้วแม่ของเธอไม่เคยทำแบบนี้นอกจากจะซื้ออาหารแช่แข็งใส่ตู้เย็นไว้และให้เธอเวฟกินเองเมื่อหิวสงสัยอะไรเอ่ยภู
ภูสิตาถามพร้อมกับหัวเราะเบาๆในท่าทางของลูกสาว วันนี้คุณแม่แปลกๆจัง แค่แม่ทำอาหารให้นี่ถึงกับแปลกใจเลยเหรอคะหืม ก็ปกติคุณแม่ไม่เคยทำนี่คะทันใดนั้นเองภูสิตาจึงวางปากกาบนมือลงพลางจ้องไปยังลูกสาวตัวน้อยพักหนึ่ง งั้นต่อไปแม่จะทำให้แบบนี้ทุกวันเลยดีไหม แม่รู้ว่าแม่ไม่ค่อยมีเวลาให้หนู แต่แม่จะทำให้ดีที่สุดนะคะภูสิตาพูดในขณะที่มองลูกสาวของเธอยืนเกาะประตูอยู่ ค่ะคุณแม่จ๋าตอบรับด้วยความดีใจก่อนที่จะวิ่งเข้ากอดคุณแม่ทันทีภูสิตาตกใจเกือบตั้งตัวไม่ทัน แต่เธอก็กอดตอบลูกสาวด้วยความรักที่อบอุ่นที่สุดเท่าที่จ๋าเคยได้รับมาจ้ะลูกหญิงสาวผู้เป็นแม่พูดพร้อมกับลูบศีรษะลูกสาวเบาๆด้วยความเอ็นดูจ๋าค่อยๆคลายกอดคุณแม่ก่อนจะมองหน้าเธอพักหนึ่งด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยคำขอบคุณขอบคุณนะคะคุณแม่จ้ะงั้นหนูลงไปทานซะนะแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านนะลูกน้อยภูสิตาหยิกแก้มลูกสาวเบาๆด้วยความหมั่นเคี้ยวจากนั้นจ๋าก็ลงไปข้างล่างในเวลาต่อมาส่วนภูสิตาเองก็จัดการเอกสารของเธอต่อไปเธอนั่งทำงานด้วยความสุขเพราะในที่สุดจ๋าก็เห็นในความรักของเธอหญิงสาวรู้สึกขอบคุณคนคนหนึ่งที่ทำให้เธอได้เห็นว่าการใส่ใจลูกมันมีความสุขแค่ไหนเวลาผ่านไประยะหนึ่งในวันเดียวกันนั้นจ๋านั่งทานอาหารบนโต๊ะแสนอร่อยที่คุณแม่ทำให้เป็นมื้อเช้าเด็กน้อยทานด้วยความอร่อยในขณะที่ดูการ์ตูนไปด้วยอย่างสนุกสนานเมื่อทานเสร็จเธอก็ทำการบ้านที่ค้างไว้ต่ออย่างขยันขันแข็งในขณะที่ทำการบ้านอยู่นั้นจ๋าก็นึกถึงบัวขึ้นมานึกถึงช่วงเวลาที่มีพี่สาวคอยกวนเวลาเธอนั่งคิดเลขนึกถึงเวลาที่คอยให้กำลังใจอยู่เคียงข้างตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอไม่เคยได้รับความอบอุ่นแบบนี้มาจากใครมาก่อนจนกระทั่งบัวเข้ามาเมื่อจ๋าทำการบ้านเสร็จเธอเก็บสมุดใส่กระเป๋าไว้เรียบร้อยซึ่งเวลานั้นเป็นเวลาเที่ยงพอดีเด็กน้อยจึงเข้าไปในครัวเพื่อหาอะไรทานเธอเจอกับข้าวบนโต๊ะวางอยู่ก็รู้ทันทีว่ากับข้าวทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของคุณแม่ทั้งหมดเธอจึงทานอย่างอร่อยทันใดนั้นเองภูสิตาก็เดินลงมาพอดีเธอเห็นลูกสาวนั่งทานข้าวอยู่ในครัวจึงเข้าไปจะนั่งทานด้วยกันจ๋ากินข้าวเหรอลูกค่ะคุณแม่ทำกับข้าวอร่อยมากเลยค่ะเด็กน้อยเอ่ยปากชมจนคนทำยิ้มแก้มปริจริงเหรอคะแม่ทำครั้งแรกเลยนะเนี่ยจริงๆค่ะจ๋าจะกินให้หมดเกลี้ยงเลยเด็กน้อยพูดหยอกหญิงสาวผู้เป็นแม่พร้อมกับก้มลงทานข้าวต่ออ้าวแบบนี้แม่จะกินอะไรล่ะฮะภูสิตาหยอกตอบลูกสาวพร้อมกับเดินไปตักข้าวก่อนจะนั่งลงข้างๆเธอคุณแม่กินอันนี้ดูสิคะอร่อยมากเลยจ๋าพูดพร้อมกับตักผัดเปรี้ยวหวานในจานให้คุณแม่ขอบใจจ้ะกินผักเยอะๆนะลูกภูสิตาตอบพร้อมกับลูบศีรษะลูกสาวเบาๆด้วยความเอ็นดูก่อนจะก้มลงทานข้าวต่อทันทีในขณะที่ทั้งคู่นั่งทานข้าวด้วยกันและพูดคุยกันไปด้วยจ๋าดูร่าเริงขึ้นไม่นั่งเงียบเหมือนแต่ก่อนทำให้ภูสิตาเองก็รู้สึกดีไปด้วยเมื่อทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วภูสิตาก็เตรียมตัวที่จะขึ้นไปเคลียร์งานของเธอต่อเดี๋ยวแม่ไปทำงานต่อก่อนนะถ้าการบ้านเสร็จแล้วก็ดูการ์ตูนได้นะคะภูสิตาพูดในขณะที่กำลังล้างมือเพื่อทำความสะอาดทันทีที่ภูสิตาพูดจบจ๋ากลับรู้สึกเหงาขึ้นมาเธอเหมือนไม่ชินที่จะต้องอยู่คนเดียวทั้งที่เมื่อก่อนก็อยู่คนเดียวแบบนี้บ่อยทำการบ้านคนเดียวทานอาหารคนเดียวเล่นคนเดียวแต่ตอนนี้แค่เธอคิดว่าจะต้องเล่นคนเดียวกลับไม่รู้จะเล่นอะไรดีเป็นอะไรไปคะหน้ามุ้ยเชียวหรือกับข้าวไม่อร่อยหรือเปล่าเอ่ยหญิงสาวผู้เป็นแม่ถามขึ้นเมื่อสังเกตเห็นสีหน้าลูกสาวไม่ค่อยดีนักไม่ใช่นะคะกับข้าวของคุณแม่อร่อยทุกอย่างเลยแล้วเป็นอะไรคะบอกแม่ได้ไหมภูสิตาเดินเข้ามาใกล้ก่อนจะถามอีกครั้งจ๋าอยากเล่นกับพี่บัวอีกค่ะเด็กน้อยพูดเสียงเบาลงอย่าไปกวนพี่บัวเขาเลยป่านนี้พี่เขาอาจจะเรียนอยู่หรือขายของอยู่ก็ได้พี่บัวไม่ค่อยมีเวลาหรอกเดี๋ยววันจันทร์ตอนเลิกเรียนหนูก็ได้เจอเขาอีกนะคะภูสิตาปลอบจ๋า
อืม อืม จะจ่ายเงียบไม่ตอบอะไรกลับด้วยสีหน้าซิงเซ็งงั้นถ้าหนูอยากมีเพื่อนเล่น งั้นแม่โทรให้ลุงอาทิตย์มาอยู่เป็นเพื่อนดีไหม ลุงเขามีของเล่นเพียบเลยนะ เมื่อจ๋าได้ยินชื่ออาทิตย์เธอถึงกับต้องชะงักไปทันที ไม่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่จ๋าดูการ์ตูนดีกว่า วันนี้มีเรื่องสนุกด้วยจ๋ารีบหาข้ออ้างทันควัน โอเคจ้ะ ทั้งวงก็หลับซะนะ ภูสิตาพูดพร้อมกับลูบศีรษะลูกสาวด้วยความรักและเอ็นดู ค่ะ เด็กน้อยพยักหน้าตอบด้วยความจำใจ